เอาลุยครับบิดคันเร่งเลยลูกเพ่ขึ้นชิวๆเหมือนกันนะเนี่ยสำคัญต่อไปครับจบบ่อนี้เดี๋ยวไปอีกบ่อหนึ่งครับอยู่แถวสุรินทร์ก็น่าจะหลายเจ้าอยู่ที่กำลังวิ่งอยู่ตอนนี้จากอุยสานใต้น้ำแต่งนะคันนี้ตามกันมาเรื่อยๆครับอีกหนึ่งตักครับเอาลุยครับรวดเร็วทันใจครับชิวๆครับชิวๆนี่แหละครับสายแบกของแท้ครับเอาเย็บสบายครับคันนี้ทอแปรดได้นี่เราดูตอนขึ้นบ่อครับจะแสบแก้วหูไหมตามกันมาครับตามกันมาเรื่อยๆไม่ขาดตอนครับรถเยอะ
ลงมาขุดแพ็คคู่แล้วครับลุยครับระแนงไม้จะชิวไปถึงไหนเนี่ย เหมือนเหยียบไม่ค่อยแรงอ่ะ3 คันกันเลยครับกล่องเรียบร้อยครับแปดครับลั่นเลยธรรมดาครับแสบแก้หูเหมือนกันเลยเนี่ยแปรดแต่ท่อแบบนี้ถ้าเหยียบมากก็ไม่ดังนะถ้าขับไปธรรมดาดูเผินๆเหมือนท่อไม่ค่อยดังอ่ะแต่พอเวลาขึ้นบ่อเนี่ยโอ้เถื่อน เอาพี่ร็อกนี่มีควันดำโชว์ไหมครับช่างอันครับธรรมดาเหมือนกันนะพี่ร็อกเนี่ยวิ่งก็ไม่ค่อยไกลครับไปไหนเนี่ยข้าวหรือเปล่าเนี่ยหรือมาเคลียร์ทางเคลียร์ทางครับใบแท็กโคตรใหญ่อ่ะลุยครับอู่หันษาตรงนี้ก็สวยนะเนี่ยชมกันต่อครับคันนี้เลยเกือบล้มแล้วเมื่อกี้ตอนที่เข้ามาครับแล้วก็หลบแต่คือ
ไม่พ้นอ่ะล้อลงไหลทางครับเกือบล้มอ่ะแต่ก็แมคโครกู้ได้ครับอาจจะเป็นคันสุดท้ายครับจบใกล้ๆครับก็น่าจะครบแล้วแหละอากาศเริ่มร้อนแล้วครับเมื่อกี้เมฆฝนมาแต่ไม่ตกก็ดีครับจะได้ลุยงานให้เสร็จยังเหลืออีกโอ้น่าจะเกือบ1,000 เที่ยวได้ครับหรือไม่ถึงหรือยังไงก็จะได้ขุดลงอีกประมาณ3 เมตรหรือเปล่าก็น่าจะขุดไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับแล้วก็มาสูบน้ำออกแล้วก็ขุดต่อมาเก็บงานครับลุยครับเหยียบแต่ก็เหยียบไม่แรงครับขึ้นได้สบายก็เคลียร์ทางใหม่ครับโอ้มาเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกันครับสวัสดีครับ